อันนี้คือกระถางแตกค่ะธรรมชาติสวยงามมากกระถางอันนี้คือกระถางใส่ปากกาของแอนเองค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ลงสวนกันอีกแล้วนะคะเป็นสวนซักคูเลนต์ของแอนเองค่ะได้เวลามาแล้วล่ะเพราะว่าบางต้นมันก็เริ่มงอกใหม่ออกใหม่ด้วยก็เดี๋ยวเขาน่าจะมาบอกวิธีการเพาะด้วยนะคะแต่ตอนนี้ขอลงกระถางใหม่ก่อนเพราะว่า1คือหมดหน้าฝนแล้วก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกระถางก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่ใบไม้อะไรให้เขาให้เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มวิตามินให้ต้นไม้เรานั่นแหละไปค่ะลุยค่ะแต่อันนี้ไม่รู้เลยนะว่าจะทำแบบไหนแต่อันนี้ได้1กระถางแล้วเมื่อกี้ลงมาคือจากกระถางใหญ่ตัวนี้ค่ะตอนแรกกระเพาะมันไว้ก่อนแล้วมันก็แบบใบมันร่วงเยอะมากคิดว่าอาจจะไม่ค่อยได้โดนแสงด้วยอะไรด้วยค่ะก็เลยใช้วิธีเปลี่ยนจากกระถางใหญ่ไปเป็นกระถางเล็กก็จัดไปเรื่อยอะค่ะแล้วแต่ชอบไม่มีอะไรสแตนดาร์ดตายตัวสักอย่างว่าอันไหนสวยหรือว่าอันไหนเราคิดว่าสวยเราชอบเราก็จัดตามนั้นได้เลยแอนก็แบบมีทิ้งต้นเล็กๆที่ไว้ข้างในนะคะบางส่วนก็แบบมีงอกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราก็ปล่อยให้มันงอกติดดินไปก่อนนะคะต้นมันงอกขึ้นมาแล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นกระถางเล็กประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็คือทิ้งไว้งอกเองนะคะก็ปล่อยเขาก่อนแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาไปลงดินให้เขาเกาะดินแล้วเราค่อยไปใส่กระถางอีกทีหนึ่งส่วนอันนี้คือตอนแรกเอาออกจากกระถางเล็กเสร็จแล้วมันออกรากเต็มเลยอันก็เลยว่าถึงเวลาคงต้องแยกมันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเมื่อกี้มันเรียงกันอยู่แบบนี้นะสวยมากแต่ว่าแอนก็แบบมือคันอะอยากเรียงมันใหม่อ่ะก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบจะลงกระถางไหนดีระหว่างกระถางอันเดิมของเขาคืออันนี้หรือว่าเป็นกระถางนี้ดีหรือว่าเป็นกระถางนี้ดีที่แบบเล็กๆแบบนี้ค่ะให้เขาแบบได้พิงเลยอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างนี้เป็นกระถางเก่าที่แตกแล้วแต่ว่าแอนก็ไม่ได้ทิ้งมันก็ยังแบบมีความลึกตื้นของดินใส่ดินได้นะแอนก็คิดว่าอาจจะแบบวางแบบนี้วางแบบนี้ก็ได้น่าจะได้อยู่ขออนุญาตนะคะเวลามันไม่อยู่เราก็ใช้วิธีแกะก็เรียงมันไปอ่ะก็เรียงตามชอบไปเลยเนาะพี่เลิฟครับแม่ให้มันตั้งได้ก็ใส่ดินไปเลยมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะเห็นไหมมันจะแบบล้มตลอดก็พยายามอยู่นะคือรากมันเยอะมากอ่ะเสร็จแล้วเราก็ฮัลโหลพี่เลิฟช่วยจัดดอกไม้เหรอลูกงั้นสวัสดีครับก่อนเลิฟสวัสดีครับก่อนตุ๊กกี้ตุ๊กกี้นะคะอันคิดว่าอันจะลงกระถางนี้แหละจริงๆอ่ะตอนแรกว่าจะเอาอันนี้ลงอันนี้กำลังสวยเลยอ่ะอันเนี้ยก็ลงอันนี้ดิจริงๆอันลงอันนี้อันว่าแบบมันสวยกว่านะกำลังคิดอยู่ว่าแบบให้ออกมาแบบนี้น่าจะสวยกว่าก็เป็นการจัดกระถางอีกแนวนึงนี่ก็คือดินผสมแล้วก็จะมีปุ๋ยบ้างใบไม้ก็เก็บจากบ้านตัวเองนี่แหละค่ะบ้านเรามีต้นมะเดื่อต้นใหญ่อยู่หน้าบ้านนะคะแอนก็ปล่อยให้มันแห้งเองก่อนแล้วก็มาเป็นปุ๋ยแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยของต้นไม้ต่อเลยค่ะไม่ต้องไปซื้อก็อย่างนี้เลยอันนี้แอนเพาะยากมากๆนะเวลามันงอกออกมาเสร็จแล้วอะมันเหมือนกับว่ามันมองจะตายเรื่อยเลยอะไม่รู้เป็นอะไรเพราะเป็น10ตัวแล้วต้นแม่มันยังมีอยู่นะซื้อต้นแม่มาต้นหนึ่งเหลือต้นเดียวจริงๆเนี่ยค่ะแล้วเราก็จัดเลยก็เดี๋ยวมันก็จะโตกว่ากระถางอีกคือยังไม่รู้จะลงต้นเอาตรงกระถางไหนดีเลยอ่ะสวยมากนางเพาะง่ายด้วยโตง่ายเพาะง่ายมากนี่ดูนี่2ต้นอันนี้ก็แบบหงิกงอธรรมชาติเข้าไปเลยอ่ะต้นนี้สวยมากเดี๋ยวต้องลงกระถางจริงๆจังๆละถ้าปล่อยให้เขางอกเองตามพื้นดินเนี่ยก็สภาพเป็นแบบนี้เลยเกือบปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวคิดดูว่ามันแบบมันงอกเองอ่ะคืองอกเองจริงๆแล้วเนี่ยสังเกตว่ามันจะอันนี้ต้นเล็กมันก่อนแล้วก็กบมันจะได้อย่างเงี้ยเกือบปีนะว้าวใหญ่มากไม่รู้จะเอาอะไรมาลงกับมันดีเข้ากันเนี่ยโซนนี้เป็นที่แอนเพาะมาแล้วโซนนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบเพาะง่ายแตกง่ายนี่นะคะตอนแรกอะซื้อมาแค่แบบไม่กี่กระถางเองสุดท้ายก็แบบนี้ส่วนอันนี้จะพิเศษหน่อยอันนี้เพาะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายก็คือตัดยอดมันเหมือนกันค่ะแล้วก็ไปชำอย่างเงี้ยนี่ค่ะนี่มันสวยมากนะชอบมากอันนี้คือต้องบอกว่าอันนี้คือต้นแม่มัน เข
เขาขายเพราะว่ามันไม่สวยแล้วก็มันไม่สวยก็ไม่เป็นไรซื้อมาแล้วสุดท้ายมันออกลูกมากระติดเดียวเองแล้วแอนก็แบบมาเพาะมันจริงได้ตั้ง 5-6 อันนะมันไม่รอดรอดแค่2อันนี้อายุประมาณ4 เดือนค่ะอันนี้ประมาณ2 เดือน4 เดือนกับ2 เดือนค่ะตัวใหม่ค่ะอันนี้มันงอกมาจากตรงนี้มันไงงอกมาจากต้นนี้มันส่วนข้างหลังก็จะมีตัวนี้เดี๋ยวจะย้ายไปทั้งหมดตึงยังไม่รู้จะลงอะไรเลยอ่ะอันนี้ก็คือแบบเพาะทิ้งไว้โอ้ตัวนี้แห้งแล้วแพนด้าฉันอันนี้ลงกระถางปีหนึ่งก็ย้ายสักทีหนึ่งอันนี้พลิกขึ้นเองธรรมชาติโอ้ยมีมดด้วยมีเพี้ยด้วยอุ้ยธรรมชาติไม่มีแล้วอันนี้ก็จะแบบอยู่กันเองตามธรรมชาติน้ำถึงมั่งไม่ถึงมั่งตัวนี้นะคะจะมีดอกสีชมพูค่ะจะไม่เหมือนกันอย่างเมื่อกี้ที่เราถ่ายก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีเขียวลายเหมือนลายเสืออันนี้ก็เป็นใบลายเสือเหมือนกันแต่ดอกเขาจะเป็นสีชมพูจะไม่เหมือนกันอันนี้คือกระถางแตกค่ะสุดท้ายทิ้งมันไว้ช่วงหน้าฝนมั่งผ่านลมแรงลมหนาวมาด้วยกันเยอะนางไม่ตายนะคะอันก็ใช้วิธีแบบนี้ใบไม้อยู่แถวนี้ก็ไว้ให้นางเกาะกินนะคะก็ไม่น่าเชื่อว่ามันโตได้นะก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนยังไม่ถึงเวลาต้องลงกระถางอยู่เองธรรมชาตินี่ค่ะบางทีก็แบบมาเด็ดใบมันเอาไปเพาะต่อก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยนางเกิดเองอะถ้านางเกิดเองแล้วจะเป็นแบบนี้แหละธรรมชาติเนี่ยอันไหนล้มอันนี้ก็ดินหายไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ต้องไล่เก็บโอ้ยเนี่ยสวยค่ะแต่ว่าคือให้นางอยู่เองอะนะพอนางอยู่เองนางก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยอะลากอะดูสิต้องเอาไว้ที่ตัดแต่งกินเนี่ยอย่างเงี้ยคือนางอยู่เองถ้าปล่อยให้เกาะอะไรนางก็จะเกาะได้หมดนะคือขอให้มีดินนิดนึงมีน้ำชุ่มตลอดเนี้ยอยู่ได้ไม่ตายขอนำเสนอต้นนี้แอนชอบมากตอนแรกซื้อมาไม่คิดว่ามันจะมีดอก ดูก้านมันธรรมชาติสวยงามมากคือดอกมันอะออกตลอดปีนะของแอนอะคือมีตลอดอะแล้วก็บางทีก็แอบเด็ดใบมันมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะงอกของมันเองตลอดนะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันเยอะเลยอะขอแค่แบบมีน้ำให้มันอะวันเว้นวันอะโอเคค่ะเดี๋ยวอันขออนุญาตนางชอบแดดนิดๆให้นางได้แดดบ้านข้างๆเราค่ะมีมะนาวไม่ต้องซื้ออยากกินก็เก็บได้เลยอันนี้ฉันงอกเต็มเลยอะคือต้นนี้ตายแล้วแล้วแต่น้ำไม่ได้ดูนางเลยอะตายแล้วดินภูเขาไฟอะซื้อมานะสุดท้ายนะแบบมันหายไปเยอะมากอะส่วนอันเนี้ยกว่าจะเพาะมันได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะมันชอบแบบดินทรายๆหน่อยเนาะอันนี้แพนด้าค่ะอันนี้จะเป็นธรรมชาติอันนี้แอนทำมันเองแล้วสุดท้ายต้นนี้มันงอกออกมาแล้วก็มันแบบเป็นธรรมชาติของมันเองก็คือย้อยอะนางหยดย้อยอะคือไปเรื่อยอะเป็นกระถางตอนแรกกระถางอันนี้คือกระถางใส่ปากกาของแอนเองค่ะแอนก็มาอะแดปก็สวยดีเป็นอีกแนวหนึ่งตั้งโต๊ะทำงานอันนี้คือถังเทียนตัดยอดของพวกนี้ก็คือพวกนี้มันถ้าคุณอยากให้มันสวยแตกยอดไปบ่อยคุณต้องขยันตัดมันนะพอตัดมาแล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบแตกกิ่งของมันเองเนี่ยแล้วอันนี้เราก็ไปต่อยอดมันต่อเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวมันจะแตกยอดมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอันนี้ก็แตกยอดอันนี้ยังแล้วเดี๋ยวมันจะแตกยอดจะให้ดูว่ามันแตกยอดออกมายังไงนี่เวลาตัดปุ๊บเนี้ยมันแตกยอดออกมาแบบ2 แง่งอันนี้ก็ไปชำต่อค่ะก็ใส่กระถางแอนชอบกระถางแบบนี้มันสวยดีเหมือนจะให้ดูเหมือนตัวเนี้ยแอนพยายามไม่ตัดเยอะนะคือไล่พุ่มมันอะตัดตรงนี้ก่อนตัดตรงนี้เดี๋ยวมันจะแตกใหม่พอตรงนี้แตกมาใหม่แล้วก็ตัดรอบตรงนี้ใหม่มันก็จะแบบไล่เลเยอร์มาอย่างเงี้ยคือแบบไปตั้งโชว์ก็สวยนะโอ้ยตัวนี้ประมาณ4 เดือนถึงได้สวยแบบนี้นะคะว้าว4 ถึง 6 เดือนมันจะมีความแน่นเดือนละครั้งค่ะเอาทุกอาทิตย์ไม่ได้เพราะมันแตกไม่ทันหรอกก็ประมาณเดือนกว่าอย่างกระถางนี้เพิ่งลงเมื่อวานอันนี้นะคะลงเมื่อวานอันนี้ลง1 เดือนแล้วเห็นไหมลงไปเดือนนึงแล้วอะแล้วมันก็งอกขึ้นมาก็ตัดมันอีกมันก็เลยยังไม่สวยเป็นพุ่มเหมือนตรงนู้นก็พยายามตัดให้มันแตกกิ่งออกเรื่อยๆก็จะไล่เรียงลำดับไปส่วนอันนี้ก็ประมาณ2 เดือนกว่าก็เริ่มไล่กันไปแล้วบางส่วนก็แตกพุ่มเยอะก็ตัดเงี้ยมันจะแน่นขึ้นมาทันทีบางครั้งเราก็เสียบเข้าไปข้างในต่อก็ได้
บางกระถางน้ำหนักไม่เท่ากันเพราะว่าดินหนักไม่เท่ากันวันนี้ไม่ค่อยสบายค่ะทั้งไอทั้งจามจำเป็นแล้วก็มาลงสวนมันก็มีฝุ่นแต่ก็อยากทำเพราะว่า1ช่วยภูมิคุ้มกันด้วยน่าจะสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะเดี๋ยวตัวนี้จะไปเปลี่ยนกระถางตัวนี้ก็คือตัวเดียวกับตัวนี้แต่ว่าใส่กระถางเล็กมันไม่สวยเหมือนกระถางนี้กระถางใหญ่เองก็เลยว่าเดี๋ยวจะ move มันไปใส่กระถางใหญ่ดีกว่ารู้ได้ยังไงต้นไม้ต้องน้ำแล้วก็สังเกตได้ง่ายๆค่ะจิ้มลงไปแล้วดินมันแห้งแล้วก็มีเหมือนมันมีฝุ่นอะอย่างเงี้ยต้องรดน้ำแล้วนี่เห็นไหมอย่างงี้เกินอาทิตย์แล้วคิดว่าจะเอาตัวนี้มาลงตัวนี้ดีกว่าคือนางกรอบมากใช้วิธีการเอาตะเกียบนะคะจิ้มลงไปก็ดีนะดินแห้งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาลดน้ำทีหลังลงแรกๆอาจจะยังไม่สวยหรอกผ่านไปสักเดือนหนึ่งอะนางจะเริ่มมีชีวิตชีวาแอนเป็นคนหนึ่งนะเวลาไปกินอะไรข้างนอกแล้วตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บกับใส่กระเป๋ามาด้วยเพราะว่าเอามาไว้พรวนดินให้กับต้นไม้แบบเยอะมากบางต้นไม้แบบเสียบทิ้งไว้แล้วก็บางทีก็เอามาเขียนชื่อไว้ด้วยค่ะว่าต้นไม้ชื่ออะไรแอนก็ไม่ได้รู้จักหมดทุกตัวนะบางต้นไม้อะไรเงี้ยชื่ออะไรเงี้ยบางตัวก็เรียกยากมากแต่ว่าโดยรวมแล้วก็รักมันแหละรักมันทุกตัวเลยทุกกระถางเลยเนาะเรียบร้อยจริงๆกระถางนี้แตกแล้วแอนก็ใช้ปูนโปะมันไว้ก็ใช้งานได้ต่อไม่ต้องทิ้งเมื่อก่อนนะแบบไม่เอาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แบบใช้ปูนโบกเลยค่ะโอเคตรงนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วความสวยอาจจะยังมีไม่เยอะแต่ว่าต้องรอรดน้ำปุ๋ยไม่ต้องใส่แล้วข้างในก็มีปุ๋ยของมันเรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติแอนก็จะทิ้งไว้เองตามธรรมชาติบางวันก็ออกแดดโดนแดดบ้างไม่โดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะรดน้ำอย่าไปโดนมันนะคือพยายามไม่ให้โดนมันแหละพูดง่ายๆอย่าไปโดนมันนะคงเป็นไปไม่ได้เนาะลดน้อยๆให้พอชุ่มๆก็พอลดแบบนี้นะคะอีก7 วันค่อยมาลดใหม่โอเคเรียบร้อยส่วนอันนี้ก็เหมือนกันจริงๆเขาไม่ให้ลดโดนใบมันนะแต่ว่าแอนก็จะโดนมาทุกทีแต่ว่าใช้วิธีการเขย่าไม่ให้น้ำมันค้างเพราะว่าถ้าน้ำมันค้างบนใบมันเนี้ยจะทำให้ใบมันเน่านะมันก็จะแบบเขย่ามันนิดนึงตลอดอีกประมาณ2 อาทิตย์ค่ะย้ายไปโซนด้านหลังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้ค่ะว่าบ้านใครมีอะไรบ้างมาแบ่งปันกันได้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายโอ้บ้านข้างๆเราค่ะมีมะนาวไม่ต้องซื้ออยากกินก็เก็บได้เลยอันนี้ชัดงอกเต็มเลยอ่ะคือต้นนี้ตายแล้วแล้วแต่น้ำไม่ได้ดูนางเลยอ่ะตายแล้วถึงเวลาต้องย้ายแล้วล่ะนี่